กันกับพ่ออีกแล้วค่ะทางช่องวารุณีชาแนลค่ะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะวันนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีสร้างแพทเทิร์นกางเกงกระโปรงหรือกระเปงนะคะแล้วแต่เราจะเรียกวิธีทำง่ายๆนะคะไม่ยากไม่ยุ่งยากทำง่ายๆใส่สวยทรงนี้จะใส่สวยหน่อยนะคะสัดส่วนที่เราจะนำมาใช้นะคะจะมีเอวสะโพกแล้วก็ความยาวเป้าใช้มาตรฐานเลยค่ะจะสร้างแบบผู้หญิงนะมาเริ่มเลยค่ะตัวนี้ก็จะทำเอวอยู่ที่28นิ้วสะโพก38ความยาว35เอวหาร8หาร4ไปเลยค่ะเอว28หาร4สัดส่วนที่จะมาใช้นะคะไม่จำเป็นต้องมีเป้านะเราจะใช้เป้ามาตรฐานของเป้าก็จะอยู่ที่30-32ประมาณนี้คือใส่สบายนะนี้ใส่สบายกางเกงกระโปรงหรือกระเปงเอวหาร4ไว้ก่อนนะคะเอวหาร4ไว้ก่อนเอว28หาร4จดไว้เลยสะโพก38สะโพกจะบวกไปที่2นิ้วนะคะจะได้ใส่สบายหน่อยได้38ใช้แค่เอวกับสะโพกพอสะโพกชอบใส่หลวมแบบสบายบวกไปเลย2นะคะ2นิ้วนะคะก็จะเป็นกางเกงเวลาเรายืนก็เหมือนใส่กระโปรงดีๆนั่นแหละปลายบานนิดนึงขอบในตัวข้างหลังจะเป็นยางยืดหรือไม่ทำยางยืดก็ได้เดี๋ยวก็จะบอกนะคะบอกในการสร้างแบบเลยตัวไหนก็จะเป็นกางเกงครั้งนี้เป้าก็จะอยู่ตรงนี้จะปิดเป้านะคะมาเริ่มเลยค่ะมาเริ่มสร้างเลยวิธีทำง่ายๆนะวัดกระดาษออกไปนะคะวัดเข้ามา5นิ้วค่ะวัดเข้ามา5นิ้วก่อนนะคะวัดเข้ามา5นิ้วก่อนเอาขีดเส้นเลยนะคะตรงนี้จะเป็นเส้นกลางเป้านะคะแล้วลงมาจากริมกระดาษนะคะสัก2นิ้วเผื่อเอาไว้ค่ะสัก2นิ้วนะได้แล้วนะคะตรงนี้จะเป็นเส้นเอวนะคะเอววัดจากเส้นเอวลงมากับความยาวกางเกงที่เราต้องการนะคะที่เราอยากได้เราต้องการกางเกงยาวเท่าไหร่เราวัดลงมาเลยจากเส้นเอวนะคะตรงนี้ไม่ต้องมีเอวเข่านะคะไม่จำเป็นต้องมีเอวเข่านะกางเกงยาวเราได้แล้ววัดจากเส้นเอวลงมานะคะ8นิ้วเป็นเส้นสะโพกนะคะเป็นเส้นสะโพกล่างจากเส้นเอวและเส้นสะโพกล่างเราแบ่งครึ่งเอาให้เส้นเข้ามาเป็นแนวทางก่อนนะเส้นหลักๆเส้นหน้าท้องค่ะได้แล้วนะเราได้เส้นสะโพกแล้วนะเส้นสะโพกบนเส้นเอววัดลงมาจากเส้นสะโพกนะคะวัดลงมา5นิ้วค่ะเราจะได้เส้นเป้าขีดมาตรงนี้เลยค่ะขีดยาวมาเลยตรงนี้จะเป็นเส้นเป้าลึกนะคะเป็นเส้นเป้าลึกวัดลงมาเลยค่ะ5นิ้วนะเป็นเส้นเป้าลึกทีนี้เส้นเป้าลึกเราวัดออกมาชิ้นหน้าเราจะทำชิ้นหน้าก่อนนะวัดออกมาจากเส้นกลางเป้า2นิ้วครึ่งค่ะ2นิ้วครึ่งเราขีดเส้นเลยนะขีดเส้นเลยนี่ค่ะอันนี้จะเป็นเส้นเป้าหน้านะคะจากริมกระดาษวัดเข้ามา5นิ้วที่เราแบ่งกระดาษเอาไว้จะเป็นเส้นเป้าหลังนะคะเป็นเส้นยื่นเป้าหลังนะคะเป็นเส้นนี้แบ่งครึ่งจะได้เส้นเป้าหน้าโอเคเรียบร้อยนะทีนี้เราจะมาหาเอวตรงนี้คือเส้นสะโพกเอวหน้าชิ้นหน้านะคะให้เพื่อนๆวัดเข้ามาครึ่งนิ้วเก็บสัดส่วนเข้านิดนึงแล้วก็วัดลงมาครึ่งนิ้วนะคะวัดเข้าไปครึ่งนิ้ววัดลงมาครึ่งนิ้วเหมือนกันนะคะนี่ค่ะแล้วขีดเส้นมาหาเส้นสะโพกนะคะขีดเส้นหาเส้นสะโพกนี่ค่ะเราวัดลงมาครึ่งนิ้วด้วยนะได้เส้นนี้แล้วนะติ๊กเอาไว้ทีนี้เราจะโค้งเป้าหน้านะคะมุมฉากตรงนี้วัดออกมา1นิ้วนะคะประมาณ1นิ้วนี่ประมาณ1นิ้วนะเราจะโค้งเป้าจากเส้นวัดลงมาจากเส้นสะโพกนะคะวัดลงมาจากเส้นสะโพกลงมา2นิ้วครึ่งเราจะโค้งเป้านะคะเราจะโค้งเป้าหน้านะคะเราจะโค้งเป้าหน้าให้วัดลงมาจากเส้นสะโพกนะคะ2นิ้วครึ่งขีดไว้ตรงนี้2นิ้วครึ่งขีดไว้เราจะโค้งเป้าหน้าจากเส้นนี้มาหาเส้นนี้นะคะ
ไม่งงนะโค้งเลย กางเกงกระโปรงผู้หญิงก็จะใช้ส่วนนี้โค้งนะเอาที่เราสะดวกตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะเอาที่เราสะดวกที่เหมาะมือเรานะกางเกงกระโปรงก็จะใช้ตรงนี้โค้งนะคะวางให้เขาตรงนะนี่ค่ะมองเห็นไหมคะเข้มเนาะเข้มไหมก้อยว่าก้อยทำขีดเส้นเข้มอยู่นะนี่ค่ะชิ้นหน้าได้แล้วนะคะเอวหาร4เอว28หาร4ได้7นิ้วเราวัดไปเลยค่ะหาเส้นเอวจริงหาเส้นเอวจริงนะคะเส้นนี้คือเส้นเอวจริงนะวัดไปเลย7นิ้วจากเส้นนี้นะคะเราได้เส้นใหม่แล้วนะเส้นกลางเป้าหน้าเราได้เส้นใหม่แล้วนะวัดจากเส้นนี้ขึ้นไป7นิ้วนะคะ7นิ้วถึงตรงไหนเราติ๊กไว้เลยบวกเกล็ดไปที่1นิ้วนะคะบวกเกล็ดไปที่1นิ้วนี่ค่ะติ๊กไว้เลยติ๊กไว้เลยนะคะแล้วแบ่งครึ่งเราจะหาเกล็ด8นิ้วตีเส้นฉากนะคะตีเส้นฉากลงมาเกล็ดก็จะยาวถึงเส้นสะโพกเล็กนะคะเส้นนี้อันนี้ชิ้นหน้านะคะชิ้นหน้าเราขีดเลยนะคะเราได้เส้นนี้เราขีดไปหาเส้นเอวนี่เลยนี่ค่ะเราแบ่งครึ่งเกล็ดนะคะข้างละครึ่งนิ้วนะคะอันนี้ชิ้นหน้านะคะชิ้นหน้านี่ค่ะเมื่อกี้ลืมหาเส้นกลางขานะคะก็ลืมหาเส้นกลางขาทำไว้หน่อยนะเราทำไว้หน่อยเส้นเป้ายื่นหน้านะคะเส้นเป้ายื่นหน้าสะโพกหาร4นะคะให้วัดจากเส้นนี้ออกไปอันนี้เส้นกลางเป้าเนาะเดี๋ยวเราจะหาสะโพก38บวก2หาร4ได้10ให้วัดจากเส้นสะโพกออกมา10นิ้วนะคะ10นิ้วติ๊กไว้เลยแล้วเราตีเส้นฉากลงมาเลยนะคะตีเส้นฉากลงมาเลยนะคะเราก็วัดออกมาจากเส้นเป้าลึก10นิ้วเหมือนกันเราได้แล้วนะเราได้เส้นฉากอย่างนี้วัดจากเส้นสะโพกที่เราวัดยื่นออกไปมาหาเส้นเป้ายื่นหน้านะคะมาได้เท่าไหร่เราจะหาเส้นกลางขาหน้านะคะนี่12นิ้วครึ่ง12นิ้วครึ่งก็จะแบ่งครึ่งจะอยู่ที่6นิ้วกับ1กระเบียดนะคะ6นิ้วกับ1กระเบียดตรงนี้อ่ะจะเป็นเส้นกลางขาหน้าเราขีดตรงเลยนะขีดตรงขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปแล้วก็ลงข้างล่างเส้นนี้จะเป็นเส้นกลางนะคะเส้นนี้จะเป็นเส้นกลางหน้านี่ค่ะเป็นเส้นกลางหน้านะคะเส้นนี้จะเป็นเส้นกลางดินสอดำลบก่อนมันเลอะถ้าใช้แบบไม่เข้มเดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่เห็นนะเวลาเสียบทีมือก้อยมอมแมมเลยก็ไม่ชอบใช้เมจิกอันนี้ได้แล้วนะคะเส้นกลางหน้าเราได้แล้วนะคะพอเราได้เสร็จเอวเราก็หาแล้วเนาะอย่างที่บอกเอวหาร4นะคะแล้วก็บวกเกล็ดไปดู1นิ้วนะคะเอวหาร4ได้เท่าไหร่เราวัดออกมาถึงเส้นนี้บวกเกล็ดไป1นิ้วนะคะเราจะโค้งเส้นสะโพกแล้วนะเราได้เส้นสะโพกแล้วโค้งเลยค่ะโค้งอย่างนี้เลยนี่ค่ะในส่วนของชิ้นหน้าด้านข้างเราตียาวลงมาเป็นเส้นตรงนะคะตียาวลงมาเป็นเส้นตรงก่อนนะคะวัดเลยจากเส้นกลางเป้า10นิ้วเราตียาวลงมาเลยค่ะตียาวลงมาเป็นเส้นตรงไว้ก่อนนะคะเป็นขากางเกงนะคะอันนี้เป็นกางเกงขายาวถ้าเพื่อนๆอยากได้เป็นกางเกงขาสั้นเป็นกระโปรงเกงขาสั้นเลยเข่าหรืออะไรเนี่ยเราก็วัดความยาวตามที่เราต้องการตัวนี้ก็จะวัดลงมาให้เพื่อนๆดูเลยนะคะว่ากางเกงกระโปรงที่สั้นแบบขาสั้นก็จะทำสั้นอยู่ที่20นิ้วคือตรงนี้ถูกต้องไหมคะเดี๋ยวจะทำเป็นกางเกงกระโปรงขาสั้นให้เพื่อนๆไปในตัวเลยนะคะ12นิ้วจากตรงนี้เราต้องการยาวเท่าไหร่เราก็ขีดไว้ก่อนตัวนี้คือกางเกงขาสั้นนะคะกางเกงกระโปรงขาสั้นสักข้างล่างจะเป็นขายาวขา4ส่วน5ส่วนประมาณนั้นนะคะพอเราได้ชิ้นหน้าเสร็จนะคะเดี๋ยวก็จะตีบานในส่วนของข้างกางเกงนะคะขออนุญาตที่กระดาษนะคะจะเสียงดังนิดนึงนี่ค่ะก็จะตีบานออกไปข้าง
เราต้องการเป็นกระโปรงทรงแบบกางเกงแบบเหมือนกระโปรงเวลาเรายืนใส่ทรงเอนิดๆแต่ถ้าเราต้องการเป็นกางเกงกับกระโปรงแบบทรงตรงเราก็ใช้เส้นนี้เลยนะคะเราใช้เส้นที่ตรงมาจากเส้นสะโพกลงมาได้เลยนะคะแต่นี่ก็จะตีบานให้เพื่อนๆดูในส่วนของกางเกงแบบหน้าปกนะเขาจะบานเราตีบานออกไปอยู่ที่ข้างละนิ้วครึ่งนะคะในส่วนของด้านข้างนะคะด้านข้างเราตีบานออกไปเลยค่ะนิ้วครึ่งนี่ก็กำลังสวยแล้วนะนี่ค่ะจะเป็นกระโปรงทรงเอนี่ค่ะตีออกมาเลยนะคะตีลงไปจากเส้นสะโพกนะคะจากเส้นสะโพกนะคะตีลงมาเลยหาชายกางเกงนะคะในส่วนของถ้าเป็นขาสั้นนะคะถ้าเป็นขาสั้นในส่วนนี้เดี๋ยวก็จะบอกไปในคลิปนี้เลยจะต้องบานต้องตีบานเยอะหน่อยนะคะต้องตีบานเยอะหน่อยมัดออกจากชายตรงนี้มาสัก2 นิ้วนะคะในส่วนของขาสั้นนะคะในส่วนของขาสั้นนะแต่ถ้าเป็นขายาวเราจะตีบานเยอะไม่ได้เขาจะทรงไม่สวยแล้วก็จะแผกไปละไม่สวยละนิ้วครึ่งนี้กำลังดีนะในส่วนของขายาวแต่ถ้าเป็นขาสั้นเนี่ยเราสามารถตีออกไปได้ถึง2 นิ้วได้เลยนะความบานของกางเกงนี่ค่ะก็จะเป็นทรงลักษณะนี้ไม่งงนะก็ทำในคลิปนี้เลยนะคะเพื่อนๆขาไม่งงนะทรงเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ค่ะนี่ในส่วนของขาสั้นนะคะอันนี้ชิ้นหน้าเราเสร็จแล้วนะทีนี้เหลือขาเดี๋ยวก็จะบอกอันนี้ขาหน้าวัดออกมาที่แบ่งครึ่ง2 นิ้วครึ่งในส่วนของขากางเกงนะคะไม่ว่าจะเป็นขาตรงหรือขาบานก้อยแนะนำนะคะอันนี้ก็ใช้ประสบการณ์กับเราทำให้ลูกค้าไปแล้วอ่ะให้ตีเข้ามาให้ตีขาด้านในเข้ามานะคะ1 นิ้วถึง1 นิ้วครึ่งก็ได้นะคะตีเข้ามาเลยอันนี้ขายาวด้วยนะตีเข้ามาเลยค่ะขาด้านในเราตีเข้าไปเลยถ้าเกิดเราไม่ตีเข้าไปนะคะเวลาเราไปตัดใส่เวลาเราใช้ชีวิตการเดินการอะไรอย่างเงี้ยจะพันขาสะดุดเก็บจะดีกว่าเพราะว่าข้างๆเข้าบานแล้วข้างในขาข้างขาเราเนี่ยบานออกไปก็ไม่มีประโยชน์จะทำให้เราใส่ไม่สบายนะคะในกรณีขาตรงและขาบานนะคะแนะนำให้เก็บข้างขาในเข้ามาข้างละ1 นิ้วถึง1 นิ้วครึ่งก็ได้นะคะอันนี้ขาหน้าก็เก็บเข้ามาแล้วนะขาหน้าก็เก็บเข้ามาแล้วนะคะไม่งงนะอันนี้เก็บเข้ามาแล้ว1 นิ้วนะคะในส่วนของด้านตัวขายาวก็เก็บเข้ามาแล้วทีนี้ชิ้นหน้าเราเสร็จแล้วนะคะชิ้นหน้าเราเสร็จแล้วมองเห็นกันไหมเส้นเข้มไหมก็อยากให้เพื่อนๆทำได้อ่ะก็จะอธิบายให้เพื่อนๆทำได้ให้ตัดใส่ได้เลยอ่ะคือชิ้นหน้าเนี่ยเราจะทำขอบนะคะขอบเราจะใช้แบบอยู่ในตัวเลยเพราะว่าเป้าเราจะยาวนะคะทีนี้ต่อไปเราจะทำชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังเดี๋ยวก็จะใช้สีแดงนะชิ้นหลังเดี๋ยวก็จะบอกเพื่อนๆว่าเส้นเอวจริงตรงนี้ชิ้นหลังนะคะให้วัดจากเส้นของเป้าหน้าด้านหน้าเนี่ยวัดเข้าไป1 นิ้วนะคะวัดเข้ามาเลยค่ะ1 นิ้วนะคะ1 นิ้วก็พอเพราะด้านหลังเราจะใส่ยางยืดวัดเข้ามา1 นิ้วนะคะวัดเข้ามา1 นิ้วอย่างนี้ขีดเส้น1 นิ้วอย่างนี้แล้วเราขีดมาหาเส้นสะโพกนะคะขีดมานี่ค่ะขีดยิงยาวมาหาเส้นสะโพกอย่างนี้นะคะอันนี้ในส่วนของชิ้นหลังนะในส่วนของชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังจะเป็นสีแดงแล้วนะคะขีดขึ้นมาขีดยาวขึ้นมานะคะวัดจากเส้นเอวจริงขึ้นมาตกเส้นนี้วัดจากเส้นนี้ขึ้นมา1 นิ้วค่ะ1 นิ้วสูตรนี้จะใส่สวยเลยนะคะกางเกงกระโปรงวัดขึ้นมา1 นิ้วถูกต้องไหมคะเราติ๊กไว้ก่อนทีนี้ในส่วนของเป้าหลังนะคะเราจะใช้เส้นที่เรายื่นมา5 นิ้วจากตรงนี้เลยนะคะเส้นเป้าหลังนะคะให้วัดต่ำลงมาครึ่งนิ้วนะคะให้วัดต่ำลงมาครึ่งนิ้วเราขีดเส้นมาหาเส้นเป้าลึกนะคะเราจะโค้งเป้านี่ค่ะเหมือนเดิมค่ะวัดมุมฉากขึ้นมาตรงนี้ประมาณ1 นิ้วประมาณนี้แล้วเราก็จะโค้งเป้าหลังมาหาเส้นตรงนี้เส้นที่เราแบ่งครึ่งตรงนี้2 นิ้วครึ่งนะคะเราจะโค้งเป้าแล้วนะคะวางไม้บรรทัดหัวนกแก้วให้ระนาบนี่ค่ะใช้เป้าหน้าเป็นเกรนเลยก็ได้เราวางให้ได้จังหวะก่อนค่อยขีดโค้งนะคะวางเข้าให้ได้จังหวะก่อนแล้วเราค่อยขีดโค้งนี่ค่ะเขาก็จะเป็นเส้นเป็นแนวของเขาอยู่แล้วนี่ค่ะเอาเกาเส้นให้สวยเลยนะคะนี่ค่ะ
เราจะได้เป้าหลังแล้วนะนี่ค่ะเราจะได้เป้าหลังแต่งเส้นเข้าสวยหน่อยสร้างแบบนี้เก็บไว้ตัดได้เป็น10 ตัวนะคะเอวยางยืดใส่ด้วยกันได้หลายคนพอเราโค้งเป้าเสร็จนะคะเราจะหาสะโพกนี่นะคะเราจะหาสะโพกนี่คือเส้นสะโพกเราบวกไปแล้วทั้งหน้าหลังเราจะบวกแบบด้วยกันเพราะว่าเป็นกระโปรงแบบกางเกงกระโปรงอ่ะจะไม่เหมือนกางเกงพวกสแลกนะกางเกงแบบเข้าเชฟจะไม่เหมือนสะโพกหาร4สะโพกบวก2หาร4ผลลัพธ์ได้อยู่ที่อันนี้38บวก2หาร4เนาะ38บวก2ได้40นิ้ว40หาร4ก็ได้10นิ้ววัดออกจากเส้นสีแดงตรงนี้นะคะที่เราขีดเข้ามา10นิ้วค่ะวัดออกไปเลยอันนี้เราจะบวกทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยนะคะในส่วนของสะโพกบวกไปเลยนี่ค่ะประมาณนี้เราติ๊กไว้เลยนะคะเราติ๊กไว้เลยพอเราได้แล้วเราขีดเส้นฉากนะคะขีดเส้นฉากนี่ค่ะเราขีดเส้นฉากขีดให้ถึงข้างล่างเลยนะคะเพื่อนๆถ้าไม่อยากให้ทรงกางเกงเสียนะขีดให้ถึงข้างล่างเลยค่ะนะเป็นเส้นสีแดงนะขีดให้ถึงข้างล่างเลยถ้าเราไม่อยากให้ทรงกางเกงเสียในส่วนของกางเกงกระโปรงทีนี้เราจะมาหาเส้นเอวหลังให้วัดจากจุดนี้นะคะไปหาเส้นเอวจริงตรงนี้เอวหาร7 นิ้วตรงนี้เราจะทำเป็นยางยืดถูกต้องไหมคะเราจะทำเป็นยางยืดถึงตรงนี้เอวถึงตรงนี้แต่ถ้าเราไม่ทำเป็นยางยืดจะทำแบบมีเกล็ดแล้วทำซิปหลังติดขอบก็โค้งเส้นนี้เลยเดี๋ยวก็จะโค้งให้ดูเบาๆนะคะวัดจากเส้นเป้าหลังที่เราวัดแล้วเรียบร้อยแต่งแล้วเรียบร้อยวัดเข้ามาเท่ากับเอวที่เราหาร4ได้คือ7 นิ้ว7 นิ้ววัดมาเลยติ๊กไว้บวกเกล็ดไปอีก2เซนครึ่งก็1 นิ้วเนาะบวกไป1 นิ้วค่ะแล้วก็ติ๊กไว้เลยเราก็โค้งเลยค่ะโค้งอันนี้ในกรณีที่เราไม่อยากได้เป็นยางยืดนะคะเดี๋ยวก็จะทำแบบเป็น2แบบนะในกรณีที่เราไม่อยากได้เป็นยางยืดอยากได้แบบทำเกล็ดนะคะแล้วติดซิปหลังติดขอบนี่ค่ะเราก็ทำอย่างนี้เลยโค้งหาเส้นสะโพกพอเราได้เส้นนี้เสร็จเราขีดเส้นอย่างนี้เลยนะคะในส่วนของเกล็ดนะคะแล้วก็เราวัดจากเส้นเอวที่เราบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยมาหาเส้นเป้าของชิ้นหลังว่าเท่าไหร่แล้วเราแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งอันนี้ได้8 นิ้วแบ่งครึ่งอยู่ที่4 นิ้วแล้วตีเส้นฉากวัดออกไป4 นิ้วอย่างนี้ตีเส้นแบ่งเกล็ดให้เท่ากันข้างละครึ่งนิ้วนะคะเพราะว่าเกล็ดเขา1 นิ้วแล้วนะคะอันนี้ในส่วนของชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังเป็นเส้นสีแดงแล้วนะเดี๋ยวก็จะอธิบายในแพทเทิร์นนี้เลยนี่ในส่วนของชิ้นหลังเราได้ตรงนี้แล้วพอเราได้เสร็จตรงนี้เราจะตีบานออกไปข้างหน้าตีบานเท่าไหร่ข้างหลังก็ต้องบานเท่ากันในส่วนของชิ้นหลังข้างหน้าตีไปแล้วกางเกงขายาวเราตีไป1 นิ้วถูกต้องไหมคะไม่ใช่สิเราตีออกไป1 นิ้วครึ่งนะคะข้างหลังก็ต้อง1 นิ้วครึ่งแล้วก็ตีลงไปเลยนี่ค่ะตีออกไปเลยอย่างนี้นะตีออกไปเลยอันนี้เราจะได้กางเกงขาบานนะคะในส่วนของขายาวนะคะทีนี้ขาสั้นชิ้นหน้าเราตีออกไปเท่าไหร่วัดจากชิ้นนี้มาเราตีออกไป2 นิ้วขาสั้นเราก็ต้องตีด้านหลัง2 นิ้วเช่นกันนะคะไม่งงนะหลายเส้นตีออกไปเลยอันนี้ในส่วนที่ไม่ได้ทำยางยืดนะคะตีออกไปเลยชิ้นหลังเรียบร้อยทีนี้พอเราจะทำยางยืดเราไม่เอาเกล็ดแล้วอันนี้ตัดออกไปนะคะไม่ต้องลบทิ้งหรือว่าอะไรทั้งนั้นเก็บไว้แค่นี้เราจะทำเป็นยางยืดในส่วนของด้านหลังสะโพกเราถึงมุมนี้ถูกต้องไหมคะเราก็จะบวกออกไปเลยสัก2 นิ้วหรือ3 นิ้วในส่วนของชิ้นหลังนะคะบวกออกไปเลยให้เขาเยอะๆหน่อยให้เขาเยอะกว่าเส้นสะโพกอยู่ที่10 นิ้วเราวัดเส้นกลางเป้าถูกต้องไหมคะเราวัดออกจากเส้นกลางเป้า10 นิ้วตรงนี้เราวัดออกไปเลยให้เขาตีเฉออกไปเลยเพราะว่าไม่มีซิปเวลาเราใส่จะลำบากฉะนั้นเส้นเอวด้านบนเนื้อผ้าเราต้องการให้เขาเหลือเยอะหน่อยเราก็ต้องตีอย่างนี้ถูกต้องไหมคะนี่ค่ะเราจะโค้งเอวแบบนี้รูปทรงจะแปลกๆหน่อยนะนี่ค่ะเราจะตีโค้งเอวเข้าไปอย่างนี้
ในส่วนของเอวนะคะในส่วนของชิ้นหลังชิ้นเดียวนะคะชิ้นหน้าไม่เกี่ยวนะชิ้นหน้าไม่เกี่ยวนะคะชิ้นหน้าไม่เกี่ยวในส่วนของชิ้นหลังที่เราจะทำเป็นยางยืดนะคะเพื่อนๆเนี่ยเราตีเขาขึ้นมาอันนี้เป็นยางยืดแล้วนะคะถ้าใส่ยางยืดเกล็ดแดงนี่ไม่เอานะไม่ต้องไปกลิ้งนะคะเรียบร้อยไม่งงนะคะในส่วนของกางเกงข้างหลังที่เราจะใส่ยางยืดนะคะให้วัดเอวให้กว้างกว่าสะโพกออกไปแล้วตีขึ้นไปนะคะเพราะว่าเวลาเราใส่เราต้องการดึงยางยืดใส่เข้าไปใช่ไหมเพราะเขาไม่มีซิปแต่ถ้าเราทำเท่ากันกับเส้นสะโพกเราตีขึ้นมามันจะใส่ลำบากเพราะว่าสะโพกเราบวกไปแค่2 นิ้วเองนะคะแต่ถ้าเราบวกเยอะเขาก็จะหลวมเพราะว่ามันไม่ใช่กางเกงแบบผ้าถุงอะใส่หลวมๆอะไม่ใช่กางเกงนี่จะเป็นแบบใส่แล้วสวยนะไม่ได้ว่าใส่แล้วโคร่งแบบดูโคร่งอะไม่ใช่นะคะเพราะว่าเราบวกแค่2 นิ้วเองอันนี้ในส่วนของเอวเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆทีนี้เราจะมาทำเป้าขาของชิ้นหลังขาของชิ้นหลังวัดเข้ามา1 นิ้วนะคะ1 นิ้วถึง1 นิ้วครึ่งก็ได้นะคะวัดเข้ามาเลยค่ะขาเก็บนะคะต้องเก็บไม่เก็บเดินลำบากเดินสะดุดหกกระล้มได้นะคะเก็บเข้ามาเลยกางเกงขาสั้นเหมือนกันเก็บเข้ามาเลยค่ะนี่ค่ะเก็บเข้ามาเลยทีนี้เราจะมาทำส่วนที่ป้ายของชิ้นหน้านะคะชิ้นหน้าเราจะเอาเส้นดินสอนะจะทำกางเกงทำส่วนที่ป้ายแล้วนะคะจะเอาชิ้นหน้าเดี๋ยวเราจะก๊อปกระดาษออกไปนะเราก๊อปกระดาษออกไปชิ้นหน้าเป็นเส้นนี้นะคะชิ้นหน้าเป็นเส้นนี้เส้นนี้เป็นเส้นของชิ้นหลังที่มีเกล็ดที่ไม่มีขอบยางยืดนะที่ไม่เอายางยืดเส้นนี้จะเป็นกางเกงที่มีเกล็ดไม่มีขอบนะคะในส่วนของชิ้นหลังเส้นนี้จะเป็นกางเกงเอวด้านหลังใส่ยางนะคะเส้นที่เขาฉีกหักออกไปเส้นนี้จะเป็นเส้นเกล็ดนะคะเส้นเกล็ดที่เราต้องการตัดกางเกงมีเกล็ดด้านหลังอันนี้ก็บอกใน2 อย่างเลยนะคะในแผ่นนี้นะนี่เราพับกระดาษเลยเราจะก๊อปชิ้นหน้าออกมาเพื่อจะทำแผ่นป้ายนะคะก๊อปชิ้นหน้าออกไปนี่ชิ้นหน้าคือเส้นดินสอนะคะกิ้งออกไปเลยนี่ค่ะกิ้งออกไปเลยตรงบานก็เท่าไหร่อันนี้ก็จะก๊อปชิ้นหน้าในส่วนของเกงขาสั้นนะเพราะว่ากระดาษไม่พอขายาวเพื่อนๆก็ไปทำดูนะคะอันนี้ชิ้นหน้านะก็จะก๊อปชิ้นหน้าออกไปกิ้งเกล็ดออกไปด้วยนะคะกิ้งเกล็ดออกไปด้วยอันนี้คือเส้นกลางที่เราจะกิ้งออกไปคือเส้นนี้นะคะเส้นกลางเส้นสันทบตรงนี้ที่เราจะกิ้งออกไปเส้นสันทบตรงนี้นะคะนี่ค่ะที่เราจะไปทำชิ้นหน้าตัวนี้ก็จะเป็นกระโปรงที่จะแปะนะคะตรงนี้เป็นเส้นกลางเส้นสันทบค่ะเกล็ดหน้าที่เราโรยออกไปนี่ค่ะแล้วก็จะตัดชิ้นนี้ออกมากับองค์เดี๋ยวก็จะมาแปะเพราะว่าเราต้องทบด้านหน้าทำขาสั้นขายาวในแผ่นเดียวเลยอันนี้ตัดออกยางยืดนะคะแผ่นเดียวใช้ตัดได้หลายอย่างเลยนะอันนี้ขาสั้นตัดออกไปเลยอันนี้เป้าก็ตัดเลยนะคะชิ้นหน้าและชิ้นหลัง
ดี๋ยวจะเอากระโปรงชิ้นหน้าที่เราตัดเป็นแผ่นป้ายอ่ะไม่งงนะเพื่อนๆไม่งงนะเวลาเพื่อนๆสร้างอ่ะเพื่อนๆต้องดูดีๆนะคะเดี๋ยวอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก็จะทำกระโปรงให้เพื่อนๆดูอันนี้เป็นพบหน้าของกระโปรงนะคะกระโปรงแผ่นหน้าที่เราก๊อปออกไปนี่ค่ะจริงๆแล้วมันต้องทำข้างนี้ก็ขีดผิดข้างกลางหน้าเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงเส้นนี้เป็นเส้นกลางหน้านะคะเส้นกลางตัวเราเนี่ยที่เราเนี่ยก๊อปออกมาจากแพทเทิร์นค่ะเส้นกลางตัวเราเลยอันนี้ที่ก้อยลอกออกมาตรงชิ้นกระโปรงที่แปะด้านหน้าก้อยลอกเป็นกระโปรงสั้นนะคะเป็นกางเกงสั้นนะขายาวก็ไม่ได้ลอกนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆจะตัดเป็นขายาวเพื่อนๆลอกยาวออกไปเลยนะคะเดี๋ยวก๊อปออกให้เขาเป็นเส้นอันนี้เส้นเป็ดอันนี้เส้นสะโพกพอเรากางออกมาเสร็จมันก็จะเหมือนชิ้นหน้ากางเกงกับกระโปรงของเราที่เป็นแผ่นอย่างนี้ค่ะเต็มแผ่นเลยอ่ะทีนี้เราจะป้ายถึงตรงไหนเราจะได้มองออกนะคะตรงนี้เป็นเกล็ดอันนี้ด้านซ้ายเพื่อนๆมองไม่งงนะอันนี้ด้านขวาเราอันนี้เส้นเอวทีนี้เราจะป้ายถึงตรงไหนเราก็ต้องป้ายตรงที่เกล็ดในจุดของเกล็ดเนี่ยค่ะเราขีดไปเลยนี่นะคะเราตีลงไปอย่างนี้เลยนี่คือเส้นป้ายนี่ค่ะเราก็จะได้กางเกงกระโปรงป้ายอย่างนี้แผ่นนี้เราจะตัดชิ้นเดียวเส้นกลางนี่ค่ะหรือถ้าเพื่อนๆอยากได้ป้ายขึ้นมาเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ว่าตามหลักสูตรเขาจะป้ายอยู่ที่ถึงเกล็ดก็พอนะคะในถึงเกล็ดตรงนี้ก็พอเราก็ตัดออกไปนี่ค่ะเราก็ได้ส่วนของกางเกงกระโปรงที่ป้ายตรงนี้เราก็เข้ากับข้างของกางเกงนะคะไม่งงนะป้ายด้านซ้ายนี่ค่ะพอเราลอกออกมานี้เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ส่วนที่ป้ายตัดออกไปเลยนี่ค่ะมันก็จะเป็นกระโปรงดีๆนั่นแหละเพียงแต่ตัวด้านในเป็นกางเกงนี่นะคะอันนี้ชิ้นหน้าเวลาเราเย็บตัวในเสร็จเราเย็บตัวนอกเนี่ยตัวนี้ตัดแผ่นเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะเกล็ดด้านหน้าของกางเกงเราก็เย็บอะไรเรียบร้อยเนี่ยเราก็มาเนาติดกันอย่างเงี้ยนี่ค่ะมีเกล็ดของเขาเห็นไหมคะเราลอกออกมาทุกอย่างมันก็จะเสมอกันเท่ากันหมดเลยเนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเส้นของกลางหน้านะคะกลางหน้าของกระโปรงนี่ค่ะเราก็เนาติดไปเลยเขาก็จะปิดเป้าก็จะอยู่ตรงนี้จะมองไม่เห็นเป้าเวลาเราใส่ก็จะเป็นกระเปงนะตรงนี้เป้ากางเกงจะอยู่ตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆไม่งงนะเสร็จแล้วนะคะงงกันไหมอ่ะถ้าไม่เข้าใจค่อยคอมเมนต์มาถามค่อยนะที่นี่ตัดแผ่นเดียวนะคะท่านเพื่อนคิดว่าคลิปพอจะมีประโยชน์เนาะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะแบ่งปันกันค่ะวิธีการสร้างแพทเทิร์นตัดเย็บเสื้อผ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ